สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามาดูโซลูชันใหม่ล่าสุดจาก Proxmox ที่เพิ่งออกเวอร์ชัน 1.0 อย่างเป็นทางการ นั่นคือ Proxmox Datacenter Manager 1.0 ตัวนี้ถือว่าเป็น Control Plane แบบรวมศูนย์ที่หลายคนรอคอยกันมานานสำหรับผู้ใช้ Proxmox VE และ Proxmox Backup Server Proxmox Datacenter Manager 1.0 เป็นแพลตฟอร์มสำหรับจัดการหลายคลัสเตอร์หลายโนดหลาย Data Center ดูแลทั้ง Proxmox VE และ Proxmox Backup Server ทั้งหมดจากคอนโซลเดียวแบบ Single Pane of Glass เหมาะสำหรับองค์กรที่มีโครงสร้างเสมือนจริงขนาดใหญ่ ผู้ให้บริการโฮสติ้ง Cloud MSP รวมถึงทีม IT ที่ต้องดูแลระบบหลายไซต์ฟีเจอร์เด่นในเวอร์ชัน 1.0 1. Centralized Dashboard หน้าจอกลางที่รวบรวมข้อมูลทั้งหมด เช่น Cluster Nodes VM Container Storage Data Store Backup Server Network SDN พร้อมระบบค้นหาอย่างรวดเร็วใช้ได้ดีมากในระบบขนาดใหญ่ 2. Unify Multi-Cluster Management สามารถสั่งงานข้ามคลัสเตอร์ได้ เช่น Start Stop VM Reboot Live Migration Monitor Performance โดยไม่ต้องเข้าเว็บ UI ของแต่ละ Proxmox ทีละก้อนอีกต่อไป 3. Matrix and Monitoring แบบรวมศูนย์แสดง CPU RAM I/O Storage Network Data Store Usage แบบ Real Time เหมาะสำหรับ Capacity Planning และการตรวจสอบปัญหา 4. Integrate Proxmox Backup Server รวมข้อมูล PBS เข้าในมุมมองเดียว เช่น Data Store Health Bandwidth I/O Backup and Restore Activities Usage Graph ช่วยให้ทีม Backup เห็นทุกอย่างได้จาก Panel เดียว 5. Role-Based Access Control RBAC กำหนดสิทธิ์แยกตามทีม ผู้ใช้หรือโปรเจกต์ได้ เช่น ให้ลูกค้าเห็นเฉพาะ VM ของตัวเอง ไม่เห็นโฮสต์จริง รองรับระบบองค์กร LDAP Active Directory OpenID Connect SSO 6. Centralized Updates Management ดูสถานะอัปเดตของทุกคลัสเตอร์แบบรวมศูนย์และสั่งติดตั้งแพทช์ได้จากหน้าเดียว ช่วยลดงานและเพิ่มความปลอดภัยของระบบ 7. SDN แบบรวมศูนย์รองรับ EVPN VNets ออกแบบเครือข่ายเสมือน Virtual Networks คาบหลาย Data Center ได้ง่ายกว่าเดิม เหมาะสำหรับหลายไซต์หรือ Multi-Tenant Environment สรุป Proxmox Datacenter Manager 1.0 เป็นก้าวสำคัญของ Proxmox ในการเข้าสู่ระดับ Enterprise อย่างเต็มตัว เพราะมันช่วยให้ดูแลหลายคลัสเตอร์ได้ง่าย ลดภาระการบริหารระบบ เพิ่มความปลอดภัย ลดดาวน์ไทม์ทำงานเร็วและมีประสิทธิภาพขึ้นมาก โดยเราจะทำการดาวน์โหลดไฟล์เพื่อติดตั้ง และตั้งค่าเพิ่มโฮสต์ Proxmox V เข้า PDM 1.0จากนั้นจะพาไปสำรวจหน้าตาและฟีเจอร์ของ Proxmox Datacenter Manager 1.0 ว่ามันเป็นอย่างไร ใช้งานอย่างไร ไปดูกันได้เลยครับ ถ้าคุณอยากลองใช้งานจริง สามารถดาวน์โหลดไฟล์ ISO แล้วลองติดตั้งและใช้งาน PDM 1.0 ตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
Thank